สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พวกเราสองคนก็จะมารีวิวของพายุคอนโดของเล่นที่กำลังฮิตอยู่นะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะพายุคอนโดนั่นเองก็ทำจากน้ำยาล้างจานกับน้ำนะคะก็ขวดมาดูกันเลยค่ะความพิเศษของมันคือเดี๋ยวหน้าพี่นี่ค่ะก็จะเป็นแบบเส้นๆนี้นะพายุค่ะพายุพายุมันจะเป็นแบบเส้นๆอยู่ถ้าแรงขึ้นมันก็จะแรงขึ้นเหมือนกันค่ะนี่กลิ่นหอมมากเลยค่ะกลิ่นหอมเป็นโฟมคิริอิได้นะคะเนี่ยใช่ค่ะนี่ค่ะวิธีทำจะบอกเฉยอันนี้คือใส่น้ำยาล้างจานไปนิดเดียวเองนะแล้วก็นิดเดียวนะคะใส่น้ำไปประมาณนี้นะคะใส่น้ำไปประมาณน้ำยาล้างจานก็เขย่าแบบนี้นะเข้ากันนะก็จะได้เป็นแบบโฟมอย่างนี้แล้วก็หันไปแบบนี้นะคะแล้วก็หมุนแล้วก็กลายมันก็จะเป็นพายุนะคะดูดีๆค่ะมันซึ่งสวยมากใครจะใส่สีลงไปก็ได้นะคะเราใส่สีฟ้าค่ะสวยมากค่ะอันนี้ของเราใส่เป็นสีเหลืองนะตอนนั้นเราใส่สีเหลืองกันจริงไหมสีฟ้าสีน้ำเงินสิพี่อย่าใส่สีฟ้าหนูน้ำเงินหนูม่วงเนาะแบบหาวิธีทำหนูแบบทำไม่ได้เลยนิดหน่อยสวยมืดนิดหน่อยนะคะถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยค่ะถ้าเราบ้าก็ขออภัยด้วยค่ะ4 5 6 7 8 9ตูดนี่แรงไหมคะแรงไหมติดกล้องแม่งเลยโอเคค่ะสำหรับวันนี้โอเคเราสองพี่น้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปหน้าจะมาทำอะไรนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็จะมารีวิวสลามกันนะคะสำหรับคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย